เซสชันต่อไปนะคะก็จะเป็นเซสชันเรื่อง antibiotic use นะคะ in the ICU นะคะเป็น outline นะคะผู้บรรยายเนี่ยได้รับเกียรติจากอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พานุธีรัตนกุลพิสารนะคะอาจารย์เป็นอาจารย์ประจำหน่วยสัญญาศาสตร์อุบัติเหตุมหาลัยขอนแก่นค่ะเรียนเชิญอาจารย์พานุค่ะก็มาฟังเรื่องที่ค่อนข้างสบายหัวนิดนึงนะฮะก็ก่อนอื่นก็เรียนแชร์แมนที่เคารพนะครับแล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะฮะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางราชวิทยาลัยก่อนนะฮะที่ให้โอกาสหมอบ้านนอกเนาะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะในเซสชันนี้หัวข้อที่ผมได้รับมอบหมายวันนี้ก็คือ antibiotic use ใน ICU ซึ่งผมจะเน้นหนักไปในทางเคส trauma เป็นหลักนะฮะโดยผมเข้าใจว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเคสที่มันหนักๆ infection เยอะๆเราก็จะ consult med นั่นแหละเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพาร์ทในการ empirical antibiotic มีส่วนสำคัญนะครับซึ่งเราต้อง empirical ให้เป็นแล้วให้ proper เนาะนั้นผมก็จะพยายามย่อยข้อมูลออกมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ลงละเอียดยิบเหมือนกับหมอเมดเขาเรียนกันเนาะหมอสันเราก็เอาแบบลูกทุ่งนิดนึงนะฮะโดยในการบรรยายครั้งนี้ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทหรือว่าห้างร้านใดๆนะในงานประชุมปีที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงภาวะ life threatening ในผู้บาดเจ็บนะว่าสาเหตุการตายใน24ชั่วโมงแรกเกิดจากการเสียเลือดเป็นหลักนะมาในวันนี้เนี่ยเมื่อเรารักษาผู้บาดเจ็บให้รอดชีวิตมาได้นะสิ่งต่อไปที่ต้องคำนึงถึงและต้องป้องกันก็คือภาวะ infection นะซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้บาดเจ็บเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมาเราก็พบว่าภาวะ infection ที่มัน relate กับ trauma เนี่ยส่วนมากแล้วเกิดจาก polymicrobial infection นะทั้ง aerobe และ anaerobic bacteria นะซึ่งพบได้ประมาณ1 ใน 3ของผู้บาดเจ็บนะหลังจาก admit เกิดได้ทั้ง injury เกิดได้ทั้งจาก injury เองหรือว่าจะมาติดเชื้อในโรงพยาบาลก็ได้แล้วก็พบด้วยว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยที่เข้ารับการรักษาใน ICU เกิน7วันเนี่ย 80% นะมีclinical เข้าได้กับ SIRS พอพูดถึงภาวะ infection ใน ICU นะหลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกับตัวย่อต่างๆเหล่านี้นะซึ่งหมอเบ็ดเนี่ยเขาก็ด่าทอพวกเรานะว่าพวกเราเนี่ยทำให้เกิดการเป็นสาเหตุทำให้เกิดการติดเชื้อดื้อยาพวกนี้เพราะเราให้แอนติไบโอติกไม่ proper ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่หลักการให้ยาเลยว่าการให้แอนติไบโอติกใน ICU เนี่ยมันทำยังไงซึ่งก็มีคนเคยกล่าวเอาไว้นะฮะว่าเมื่อผู้บาดเจ็บของเราเนี่ยมีไข้ขึ้นใหม่นะร่วมกับมีอาการแย่ลงไม่ว่าจะเป็น dyspnea alteration of consciousness AKI shock ต่างๆเนี่ยพวกนี้ส่วนใหญ่ผู้บาดเจ็บมักจะ require antibiotic จนกว่าจะพิสูจได้ว่าไม่ได้เกิดจาก infection ซึ่งหลักการให้ยาของพวกเรานะฮะก็เมื่อเรามี clinical diagnosis ว่าผู้บาดเจ็บเป็นอะไรนะเราก็อาจจะพอรู้ว่า common pathogen ของภาวะนั้นๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะซึ่งอาจจะได้มาจากการเอาคอนเทนต์มาเนี่ยแล้วก็ให้น้อง extern หรือ intern ไปย้อมส่งตรวจดูนะว่ามันเชื้ออะไรนะหรือว่าได้จาก data ต่างๆที่เราเคยเก็บรวบรวมมานะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ empirical antibiotic ได้อย่าง proper นะแล้วก็เมื่อผล culture ออกนะแนะนำให้ narrowing antibiotic หรือว่า definite antibiotic ถึงแม้คนไข้จะ clinical ดีไข้ลงก็ตามนะแนะนำให้เปลี่ยน antibiotic ตามเซนส์เสมอในส่วนของ common pathogen อย่างที่บอกไปนะฮะก็เราก็ได้มาจาก clinical ที่เราเคยเรียนกันมานะว่าการติดเชื้อที่ไหนเชื้ออะไรเด่นนะหรือบางทีก็อาจจะได้จาก data ต่างๆที่รวบรวมมาหรือว่าได้จากการส่งคอนเทนต์นั้นๆไปย้อมแรมสเตนดูอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากน้องๆทุกคนไว้เนาะก็คือแผล trauma แผลเคส trauma เนี่ยมันเป็นทุกแผลนะเป็น contaminated to dirty wound ทุกแผลดังนั้นการให้ antibiotic ในเคส trauma ไม่มีการให้แบบ prophylaxis นะฮะเราให้ dose treatment ทั้งนั้นนะแล้วก็กรุณาเปิดแผลทุกวันด้วยเวลาไปลาวเนาะเพราะว่าแผลพวกนี้มันมีความเสี่ยงที่จะ infection ค่อนข้างสูงนะอันนี้เป็น antibiogram นะฮะพื้นฐานของ CDC เขาก็จะบอกว่ายาอะไร cover เชื้ออะไรบ้างนะฮะไปจนถึงยาเชื้อที่ดื้อยาต่างๆเราก็อาจจะต้องใช้ยาที่ high ขึ้นนะ
คราวนี้มาเข้าเรื่องของเรานะเมื่อพูดถึงการติดเชื้อใน ICU เนี่ยในเคส severe trauma ที่ได้รับการผ่าตัดเนี่ยหลังผ่าตัดผู้บาดเจ็บมักจะเกิดเซิร์ฟตามมาเสมอนะซึ่งมันเกิดจาก tissue injury นะฮะมันปล่อยพวก immune response แบบเดียวกับ toll-like receptor pathway เหมือนภาวะ infection เลยนะดังนั้นแทบทุกเคสจะมีภาวะ leukocytosis ตามมาเสมอนะครับ post op เขาก็บอกว่าการมอนิเตอร์ระดับไวท์เขาท์เนี่ยอาจจะเป็นเครื่องมือที่ไม่ค่อย reliable เท่าไหร่นักอาจจะต้องดูอย่างอื่นโดยวันนี้เราจะพูดถึงประมาณ5ภาวะหลักๆเนี่ยนิวโมเนีย HAP-VAP UTI CRBSI intra-abdominal infection แล้วก็ cervical site infection ผมให้ดูแอนตี้ไบโอแกรมของโรงพยาบาลผมก่อนนะเชื่อว่าทุกๆโรงพยาบาลนะฮะมีตารางนี้ไปขอได้จากหน่วยเพาะเชื้อเขาจะมี data เก็บไว้อยู่นะครับจะเห็นว่าที่ขอนแก่นเนี่ยเชื้อแกรมโพซิทีฟเนี่ยยาในกลุ่มอะมิโนเพนิซิลินเนี่ยยังพอได้อยู่นะ CRO คือเซฟไทอาโซนเนาะ STX คือแบคทิมแต่พอเป็นแกรมเนกาทีฟปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าโรงพยาบาลผมนี้ดื้อยากลุ่มเมอโรไปหมดละหมอเม็ดด่ายับว่าพวกหมอสันเนี่ยให้เมอโรก็ทำให้เกิดการดื้อยาพวกนี้มาดูภาวะนิวโมเนียกันผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบยิบนะฮะเหมือนหมอเม็ดนะฮะเราเอาแบบลูกทุ่งนิดนึงฮะเขาก็บอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คนไข้เนี่ยมี new infiltration นะฮะร่วมกับมี clinical ของ infection นะไม่ว่าจะเป็นมีไข้ขึ้นสปูตุ่มสีเขียวข้นอะไรต่างๆเนี่ยโดยนับเวลาประมาณ48ชั่วโมงหลัง onset นะครับถ้าไม่ได้ใส่ทิวก็เรียก hospital acquired นะถ้า on ventilator ก็เรียก ventilator associated โดยประมาณนะอันนี้นิยามคร่าวๆนะ recommendation ฮะเขาก็แนะนำว่าให้เราเริ่มต้นด้วย broad spectrum antibiotic แล้วพอผลculture ออกนะเราค่อยมา definite antibiotic ตาม culture ทีหลังนะซึ่งถ้าเราให้ antibiotic แบบไม่ proper เนี่ยมันจะส่งผลเสียและทำให้เกิด mortality แล้วทำให้เกิดการติดเชื้อดื้อยาตามมาดูกรณี HAP ก่อนหรือคนไข้ที่ไม่ได้ on ventilator data worldwide ผมไม่สนใจเลยนะเรามาดู data ในเมืองไทยกันเลยเพื่อการเอาไปใช้นะจะเห็นว่ามี data ปัจจุบันมีที่ศรีราชที่มข.แล้วก็โรงพยาบาลจังหวัดต่างๆในภาคกลางของประเทศเนี่ยแรงค์1 2 3ฮะจะเป็นแกรมเป็นแกรมเนกาทีฟนะสลับกันไปนะตั้งแต่เครปเซล่าซูโดเอบอมนะแล้วก็จะมีแกรมโพซิทีฟนะพวกสแตฟหรือ MISA มาบ้างประปรายนะอันนี้ hospital ในส่วนของ ventilator associated นะแรงค์1นี่เอบอมครองแชมป์รองลงมาเป็นซูโดแล้วก็เครปนิวโมตามลำดับจาก data ที่ได้มานะสรุปแนวทางได้ดังนี้นะฮะให้เราเริ่มต้นด้วย broad spectrum antibiotic ก่อนนะถ้าคิดถึงแกรมเน็กให้เริ่มต้นด้วยปิปเทโซหรือเซฟโรสฟอรินถ้าคนไข้ดูแล้วคลินิคอลดีแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้ซีเวียก็จำเป็นต้องคาร์บาพิเนมแต่ถ้าสงสัยแกรมโพซิทีฟอันนี้ไม่ค่อยมีตัวเลือกเท่าไหร่ฮะก็อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยแวนโคไมซินฮะแล้วพอผลเคาน์เตอร์ออกค่อยเปลี่ยนแอนติไบโอติกตามเซนอีกทีหนึ่งอย่างที่บอกไปเอาสปูตุ้มไปฮะย้อมแกรมสเตนก่อนจะช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะฮะถ้าย้อมไปเจอแกรมโพซิทีฟคอกไซอินคลัสเตอร์สตาร์ทแวนโคเลยนะแต่ถ้าย้อมเจอแกรมเนกาทีฟคอกโคเบซิไลหรือแกรมเนกาทีฟเบซิไลอันนี้ให้เริ่มต้นด้วยปิปเทโซนะหรือว่าโคลิสตินถ้าเกิดว่าแกรมสเตนไม่ available น้ำยาหมดซิงค์น้ำตันน้องเอ็กเทิร์นไม่ยอมไปย้อมให้นะฮะ first choice ตาม evidence เขาบอกว่าให้เริ่มต้นด้วยปิปเทโซแต่ถ้าดูทรงแล้วเนี่ยบาง data นะฮะเขาบอกว่าถ้าผู้บาดเจ็บ hemodynamic stable ดีนะฮะ clinical ยังดีอยู่อาจจะลอง start ด้วย septat บวก clinda นี่พอไหวนะแต่ถ้า clinical sepsis เยินมากก็คงต้องเริ่มต้นด้วยคาร์บาพิเนมอันนี้จำเป็นไปต่อกันที่ catheter associated UTI ก็ถือว่าเป็นภาวะที่เป็น most common hospital acquired infection ในเคส trauma ของพวกเรานะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเคสที่ UTI นะฮะเกิดขึ้นเมื่อคนไข้ออนโฟเลอยู่หรือว่าเพิ่งออฟไปไม่เกิน48ชั่วโมงซึ่งแล้วก็อาจจะ common กับเคสพวกเป็นเคสที่เป็น urinary tract trauma นะฮะ
การ diagnosis เนี่ยก็คือถ้า urine culture เนี่ยขึ้นมากกว่า 10⁵ colony forming unit per ml นะฮะบวกกับข้อใดข้อหนึ่งนะฮะเช่นมีไข้ dysuria suprapubic tenderness หรือว่าไว้เขาเกิน 10,000 หรือน้อยกว่า 3,000 อันนี้เรา diagnosis นะหรือบางที่เขาบอกว่าถ้า urine culture เอาแค่ 10⁵แต่ว่าเยี่ยวเป็น pyuria เลยเป็นหนองเลยนี่ก็คือ diagnosis เลยนะมาดูเชื้อกันนะเชื้อบ้านเรานะฮะส่วนใหญ่ contaminate มาจาก GI tract นะก็เป็นพวก Enterobacter Enterococcus นะครับรองลงมาเป็น Candida แล้วก็ A บอก management ก่อนอื่นเลยเขาบอกว่าให้ off folate หรือว่าเปลี่ยนสายก่อนนะจะช่วยให้ clinical improve อย่างมีนัยสำคัญนะแล้วให้เราเริ่มต้นด้วย levofloxacin IV 7 วันนะถ้าหากสงสัยหรือว่าย้อมเจอ gram positive cocci อาจจะเริ่มต้นด้วย ampi บวก salbactam อันนี้ก็ตาม data นะแล้วผล culture ออกค่อยมาปรับตามเซนส์อีกทีหนึ่งนะในกรณีที่ clinical ไม่ response ไข้ยังไม่ลงเขาบอกว่าUTI เนี่ยสามารถลากคอร์สแอนติไบโอติกยาวไปได้ถึง2 สัปดาห์นะอันนี้ก็ลองดูแล้วกันมาถึง centralized associated bloodstream infection นะบางคนก็เรียกว่า catheter related นะแต่ว่าส่วนใหญ่ทาง trauma เราใช้คำว่า centralized น่าจะสื่อความหมายได้ดีกว่านะคืออันเนี้ยต้องยอมรับกันก่อนว่าในเคส trauma เนี่ยมันค่อนข้างสกปรกกว่าเคสอื่นนะดังนั้นถ้าเห็น gross contamination นะฮะควรที่ต้อง remove หรือเปลี่ยนสายก่อนถ้าทำได้นะแนะนำให้เปิดข้างใหม่เพื่อความสเตอร์ไลน์ตาม textbook เนี่ยเขาบอกว่าการแทง central line ที่ femoral ในเคส trauma เนี่ยยอมรับไม่ได้นะเนื่องจากว่ามีเรทของ infection แล้วก็ DVT ที่สูงนะครับเปลี่ยนได้แนะนำให้เปลี่ยนนะแต่การเปลี่ยนสายบ่อยๆเป็นรูทีนก็ไม่แนะนำเหมือนกันเพราะว่ามันจะ introduce infection ได้ค่อนข้างเยอะดังนั้นถ้าทำได้ทำดีๆทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้ไปอันนี้เป็นการ diagnosis นะครับ CLA BSI ข้างบนเนี่ยอันนี้มาจาก MedTalk ของเราก็คือเขาบอกว่าถ้ามีแบคทีเรียร่วมกับไซน์ของ local infection นี่ให้เอาเลยนะก็ถือว่า diagnosis เลยส่วน CRBSI เนี่ยเป็นของ Infectious Disease Society นี่ของเมดนะเก่ากว่านิดนึงแต่ว่าทางหมอเมดเขาจะใช้อันข้างล่างก็ semi quantitative ก็คือการที่เขาตัดทิปของแคทเตอร์เนี่ยแล้วมากลิ้งบนอากาเพลทแล้วก็ดูว่ามันโคโลนีขึ้นไหมถ้ามันขึ้นเกิน15โคโลนีก็เอาเลยนะส่วน quantitative ก็คือเอาทิปเนี่ยไปส่ง culture แล้วดูว่ามันขึ้นมากกว่า1,000 colony forming unit หรือว่ามากกว่า culture ที่ได้จาก peripheral vein 3 เท่าหรือเปล่าซึ่งต้องเจาะห่างกัน2 ชั่วโมงนะฮะอันนี้ก็อาจจะ diagnosis อาจจะยุ่งยากกว่านิดนึงมาดู Data กันฮะ Data เรามีที่เชียงใหม่กับที่รามานะฮะจะเห็นว่า Data ค่อนข้างต่างกันนะฮะก็จะเห็นว่าที่เชียงใหม่นี้อากาศสดชื่นนะฮะชุ่มชื้นกว่าราก็จะเยอะหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ที่เด่นก็เป็น Gram positive พวก MISA นะส่วนทางรามานี่เป็นกลุ่มของคนเมืองนะฮะ Gram negative ก็จะเด่นกว่าเป็นธรรมดาผมเลยยังไม่ฟันธงนะฮะว่าจะต้องเริ่มต้นด้วยอะไรดีนะฮะแนะนำให้ไปดู bacteriology ตามพื้นที่ของท่านอยู่ว่าเชื้ออะไรเด่นนะเช่นถ้า gram positive เด่นเหมือนมช.และโรงพยาบาลทางภาคเหนือนะฮะอากาศชุ่มชื้นก็แนะนำให้ empiric ด้วย vancomycin นะถ้าคนไข้แพ้ก็ให้ dapto แต่ถ้าอยู่ทางภาคกลางถ้าเป็นคนเมืองหน่อยก็ gram negative เด่นนะฮะอาจจะเริ่มต้นด้วย beta lactam beta lactamase inhibitorนะครับหรือว่าคาร์บาพิเนมนะซึ่งถ้าเกิดคนให้ซีเวียก็คงคาร์บาพิเนมนะหรือว่าบางเปเปอร์เขาบอกว่าอาจจะลองทายโฟร์เจนเซฟโรสปอรินก่อนนะแล้วถ้าเกิดว่าเรากลัวเชื้อราร่วมด้วยอาจจะแอดแอมโฟเทอร์ซิน B เข้าไปซึ่งระยะเวลาในการให้ยาก็มีหลายคอนดิชันนะถ้าเป็น coagulase negative staphylococci แล้วเราremove catheter ออกเนี่ยเขาบอกว่าให้คอร์ส7 วันน่าจะเพียงพอแต่ถ้าไม่ได้ remove catheter ออกก็คืออาจจะต้องลากยาวไปเท่าตัวก็คือประมาณ14 วันนะถ้าเป็น gram negative bacilli หรือ cocco bacilli แนะนำให้ remove catheter ออกนะแล้วก็ให้ยา14 วันถ้าเป็น staph หรือว่า MISA ก็อย่างน้อยนะ14 วันส่วน candida เนี่ยเขาบอกว่าให้ยาไปจนกว่าเขาจะ neck แล้วก็ลากต่อไปอีก14 วันถึงจะ off ได้นี่ถือว่าadequate นะฮะอันนี้ก็เป็น condition เวลาที่เราให้ยาอีกเรื่องหนึ่งฮะที่สำคัญของ
เคส trauma ของเราก็คือ intra abdominal infection นะฮะเพราะว่าเคส trauma เรานี่เปิดท้องเละเทะทำ temporary abdominal closure อีกนะฮะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหนึ่งนะเขาก็บอกว่า recommendation เนี่ยควรที่จะต้อง source control ภายใน24ชั่วโมงนะฮะถ้าคนไข้เซปซิสเยอะอาจจะต้องเร็วขึ้นเพื่อเอาคำที่ดีมากขึ้นนะแต่ในไกด์ไลน์บอกว่าไม่ได้จำเป็นต้องเปิดทุกเคสนะฮะถ้าทำได้ใช้วิธีที่ invasive น้อยที่สุดนะที่ทำได้ intra abdominal infection เนี่ยให้ดู data worldwide เลยเนื่องจากว่ามันไปในทางเดียวกันหมดนะฮะก็จะเห็นว่าเชื้อเนี่ยก็จะเป็นฟลอราจาก GI tag เป็นส่วนใหญ่นะฮะ E. coli Klebsiella pneumo นะ Pseudomonas A-bomb Enterococcus นะฮะอันนี้ data ส่วนใหญ่ของเรานะเราก็จะแยกการ management ตามสเปกตรัมนะออกเป็นกลุ่มๆนะเริ่มจาก Enterobacter Gamnic Anaerobe ก่อนนะก็แนะนำว่าให้เริ่มต้นด้วยเซฟไตรอาโซนบวกเมโทรนิดาโซลนะฮะแล้วค่อยสเต็ปขึ้นเป็นโคม็อกซิคลาฟหรือคาบาพิเนมถ้าเกิดว่าคลินิคอลไม่レスปอนส์หรือว่าคนไข้ดูแล้วมี severe contamination ส่วนในกรณีที่เราสงสัยเชื้อซูโดนะฮะก็แนะนำให้เริ่มต้นด้วยเซฟแทสซิดีมบวกเมโทรนิดาโซลแล้วค่อยสเต็ปเป็นปิปเทโซหรือคาบาพิเนมตามลำดับนะฮะถ้าคลินิคอลแย่ในส่วนเชื้อของถ้าเราสงสัย Enterococcus ให้ใช้เรจิเมนทางด้านซ้ายนะฮะแล้วก็บวกแอมพิหรือบวกแวนโคเข้าไปนะฮะอันนี้ก็เป็น recommendation ของเรานะโดย duration ที่ให้ยาสั้นที่สุดเนี่ยเขาบอกว่าในกรณีที่เป็น traumatic bowel perforation แล้วได้รับการผ่าตัดภายใน12ชั่วโมง source control เนี่ยอย่างดีให้ยาแค่อย่างน้อยประมาณ24ชั่วโมงได้นะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ adequate source control นะฮะอาจต้องให้ยาอย่างน้อย96ชั่วโมงหรือว่า4วันนะแต่ส่วนใหญ่เคส severe trauma ของพวกเราที่นอน ICU เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า source control เราอาจจะไม่ได้ complete เท่าไหร่คงต้องเป็นคอร์สอย่างน้อย7วันนะครับอันนี้ก็เป็น data ที่รวบรวมมาคราวนี้อาจารย์เรวัตก็อยากให้ผมเข้ากับทีมนิดนึงว่าแล้วถ้าเกิดว่าในช่วงโควิดมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมเราก็พบว่า1ใน3ของคนไข้ที่แอดมิดด้วยโควิดนิวโมเนียเนี่ย experience severe bacterial infection อย่างน้อย1เอพิโซดนะแล้วก็พบอีกด้วยว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมีอัตราการติดเชื้อดื้อยาที่สูงมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นคาบาพิเนมรีสิสแตนต์ซูโด MRSA A-bomb หรือว่าแคนดิดาก็ตามนะแต่สิ่งที่แตกต่างกันนะฮะของผู้บาดเจ็บที่นอน ICU แล้วมีโควิดอินเฟคชันร่วมด้วยเนี่ยก็คือเราพบว่าคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยมี evidence ของ Candida septicemia เพิ่มมากขึ้นนะเนื่องจากเขาบอกว่าคนไข้กลุ่มนี้มักจะได้รับ high dose corticosteroid นะมากกว่าปกติดังนั้นก็อาจจะต้องระวังเรื่อง Candida นะในขณะเดียวกันฮะนอกจากการโดนสารสเตียรอยด์เข้าไปแล้วเนี่ยยังพบว่ายังมียาในกลุ่มคาบาพิเนมที่ได้รับค่อนข้างมากอีกซึ่งมันจะทำให้ normal flora เนี่ยตายไปฮะแล้วก็โปรโมท Candida growth มากขึ้นส่งผลให้เกิด Candida superimposed infection ตามมานะครับก็เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่ามี incidence ของ fluconazole resistant candidiasis เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ recommendation ปัจจุบันเขาบอกว่าอาจจะแนะนำให้ empirical ด้วย amphotericin B นะฮะอันนี้เป็นdata ของเมืองนอกนะฮะที่มีสุดท้ายฮะดังนั้นผมขอสรุปเซสชันนี้ไว้อย่างนี้ฮะหลักการในการให้ยาแอนติไบโอติกนะครับใน ICU นะเพื่อรักษาผู้บาดเจ็บเนี่ยประกอบไปด้วยเมื่อเราclinical diagnosis แล้วเราจะต้องดูว่า common pathogen เป็นอะไรนะแล้วก็ probe antibiotic นะครับตามสิ่งที่เราได้ฮะอาจจะต้องดู data ที่เราได้มาหรือว่าให้น้อง extern intern ไปย้อมแกรมสเตนดูนะครับแล้วก็ start empirical antibiotic ให้เหมาะสมเมื่อผล culture ออกแนะนำให้ narrow antibiotic ลงตามเซนส์หรือว่าให้ definite antibiotic ตาม sensitivity เสมอเพื่อลดการติดเชื้อดื้อยาแผล traumatic wound เป็น contaminated to dirty wound เสมอนะครับการให้ antibiotic ต้องให้แบบ treatment dose เท่านั้นนะฮะแล้วก็การที่เรารู้ antibiogram ของโรงพยาบาลของเราเนี่ยก็อาจจะทำให้เราให้ยาได้ง่ายแล้วก็ถูกต้องมากขึ้นนะฮะแนะนำไปขอ data ได้จากหน่วยเพาะเชื้อนะฮะแล้วก็ให้ระวังเรื่อง Candida superimposed
infection ใน ICU ด้วยในกรณีที่เราให้แอนติไบโอติกนานๆหรือว่าให้ high dose corticosteroid นะครับเซสชันผมก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ ถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวขอเสร็จอีกเซสชันหนึ่งแล้วก็ถามกันได้นะคะ